รายงานผลการดำเนินงานโครงการประสานความร่วมมือและหนุนเสริมการดำเนินงานธนาคารเวลาเพื่อดูแลผู้สูงอายุสนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส.รายงานโดยชัยฤทธิ์อินเจริญครับในช่วงที่ผ่านมานะครับรัฐบาลชุดปัจจุบันได้ให้ความสำคัญกับการรองรับสังคมสูงวัยที่ประเทศไทยกำลังเผชิญนะครับการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในภาพรวมโดยได้ออกนโยบายและมาตรการรองรับที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่ 12 แผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โดยเฉพาะการผลักดันประเด็นสังคมสูงวัยให้เป็นระเบียบวาระแห่งชาติเพื่อให้เกิดการพัฒนาระบบและก็ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุโดยหนึ่งในประเด็นเร่งด่วนที่ดำเนินการขับเคลื่อนให้เกิดผลเป็นรูปธรรมก็คือธนาคารเวลาเพื่อดูแลผู้สูงอายุครับโครงการประสานความร่วมมือและหนุนเสริมการดำเนินงานธนาคารเวลาเพื่อดูแลผู้สูงอายุได้เริ่มโครงการเมื่อวันที่ 22 เมษายน 2562 และดำเนินงานมากว่า 10 เดือนตามวัตถุประสงค์ 5 ข้อดังนี้นะครับข้อแรกสร้างการรับรู้ความเข้าใจโครงการธนาคารเวลาเพื่อดูแลผู้สูงอายุให้เป็นไปในแนวทางเดียวกันเพื่อให้เกิดความร่วมมือในการจัดตั้งโครงการในพื้นที่ครับ 2. พัฒนากลไกการหนุนเสริมในการจัดตั้งหรือดำเนินกิจกรรมอาสาสมัครเพื่อดูแลผู้สูงอายุตามแนวคิดธนาคารเวลาภายในพื้นที่เป้าหมายนะครับ 3. พัฒนาศักยภาพคนในพื้นที่เป้าหมายทางด้านความพร้อมกรอบแนวคิดและสร้างความเป็นเจ้าของโครงการธนาคารเวลาเพื่อดูแลผู้สูงอายุรวมทั้งการสนับสนุนที่ต้องการเพื่อให้เกิดการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพและเกิดผลเป็นรูปธรรม 4. หนุนเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานขับเคลื่อนธนาคารเวลาเพื่อดูแลผู้สูงอายุโดยองค์กรหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อให้สามารถจัดตั้งหรือขับเคลื่อนการดำเนินงานธนาคารเวลาได้อย่างเป็นรูปธรรมครับ 5. พัฒนาข้อเสนอเชิงนโยบายในการจัดตั้งธนาคารเวลารองรับสังคมสูงวัยภายใต้ข้อค้นพบที่ได้จากพื้นที่ดำเนินการครับผลลัพธ์สำคัญที่เราได้มีส่วนทำให้เกิดเป็นรูปธรรมก็คือหนุนเสริมและผลักดันการจัดตั้งธนาคารเวลาให้เกิดขึ้นในบริบทสังคมเมืองจำนวน 5 กลุ่มดังนี้ครับ 1. ธนาคารเวลาเพื่อนวัยสุขมีแกนนำในการจัดตั้งจำนวน 3 คนจากจำนวนสมาชิก 26 คนมีจำนวนเวลาสะสม 442.5 ชั่วโมงเวลาแลกเปลี่ยน 454 ชั่วโมงเป็นข้อมูลณวันที่ 11 มีนาคม 2563 นะครับกลุ่มนี้เกิดจากกลุ่มผู้สูงวัยที่มาใช้บริการหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยครับพี่ๆส่วนใหญ่เคยเข้าร่วมกิจกรรมด้วยกันมาก่อนนะครับจนเกิดความคุ้นเคยกันในระดับหนึ่งเมื่อได้มาร่วมกันจัดตั้งธนาคารเวลานะครับก็เลยทำให้ได้ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ติดต่อสื่อสารกันบ่อยขึ้นทำให้ยิ่งคุ้นเคยกันมากขึ้นมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันมากขึ้นแต่ทั้ง2ประการนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้การดำเนินงานในระยะหลังๆของพี่ๆเขาครับไม่ว่าจะเกิดการแลกเปลี่ยนความช่วยเหลือกันแต่ว่าพี่ๆเขาก็ละเลยที่จะบันทึกเวลาครับแล้วก็อาจจะมีปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยนะครับเช่นรู้สึกว่าไม่สะดวกในขั้นตอนการแจ้งขอรับบริการนะครับเพราะว่าปกติก็ขอความช่วยเหลือกันได้อยู่แล้วก็รวดเร็วดีนะครับรวมทั้งอาจจะหลงลืมด้วยครับบางครั้งช่วยกันไปแล้วก็ลืมที่จะแจ้งบันทึกเวลาก็อาจจะด้วยข้อจำกัดของวัยนะครับ 2. ครับธนาคารเวลาปันสุขครับมีแกนนำในการจัดตั้ง7คนครับจากจำนวนสมาชิก139คนมีจำนวนเวลาสะสม 4,768 ชั่วโมงนะครับเวลาแลกเปลี่ยน259ชั่วโมงข้อมูลของวันที่11มีนาคม2563นะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มจิตอาสาครับที่สนใจแนวคิดธนาคารเวลานะครับสมาชิกก็เลยมาจากหลายพื้นที่ครับมีวัยต่างกันตั้งแต่30จนถึง65ปีแล้วก็ไม่รู้จักกันมาก่อนครับหลังจากจัดตั้งคณะกรรมการแล้วเสร็จก็มีความพยายามใช้ระบบบริหารที่รัดกุมครับทำงานเป็นขั้นเป็นตอนออกข้อตกลงที่ชัดเจนครับสาเหตุหนึ่งก็มาจากคณะกรรมการบางท่านครับซึ่งมีประสบการณ์การทำงานในตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงมาก่อนนะครับท่านก็มีความกังวลเรื่องความรับผิดชอบความปลอดภัยทั้งในระหว่างการให้บริการแล้วก็การเก็บรักษาข้อมูลของสมาชิกครับทางด้านอุปสรรคการทำงานแล้วก็คณะกรรมการส่วนใหญ่เนี่ยครับก็ยังมีภาระที่จะต้องดูแลครอบครัวบางส่วนยังทำงานประจำอยู่ครับ
และก็จากการที่คณะกรรมการได้มีโอกาสเข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับธนาคารเวลาอื่นๆทำให้คณะกรรมการผลักดันที่จะดำเนินงานในรูปแบบออนไลน์เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทสังคมเมืองซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากสมาชิกเป็นอย่างดีด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมออนไลน์อย่างสม่ำเสมอครับ 3. ธนาคารเวลาไซงาม 39 ครับมีแกนนำในการจัดตั้ง1คนจากจำนวนคณะกรรมการดำเนินงาน15คนเกิดจากแกนนำที่เข้ามาเรียนรู้การดำเนินงานธนาคารเวลาปันสุขครับจนเกิดความตระหนักถึงคุณค่าของธนาคารเวลาทางโครงการก็เลยได้ชักชวนให้แกนนำจัดตั้งธนาคารเวลาในพื้นที่ของตนเองโดยทางโครงการก็ยินดีที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้จนกว่าจะสามารถดำเนินงานได้อย่างยั่งยืนซึ่งแกนนำในการนำเอาแนวคิดธนาคารเวลาไปนำเสนอชมรมผู้สูงอายุไซงามในพื้นที่ศูนย์บริการสาธารณสุข39นะครับแล้วก็ได้รับความสนใจจนเกิดความร่วมมือจัดตั้งธนาคารเวลาโดยมีผู้สูงอายุในชมรมแล้วก็เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการสาธารณสุขเนี่ยครับร่วมกันเป็นคณะกรรมการธนาคารเวลาปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนากลไกดำเนินงานนะครับกลุ่มนี้มีความน่าสนใจก็คือเป็นกลุ่มชุมชนในบริบทเมืองนะครับชุมชนที่จัดตั้งเป็นชุมชนไม่ได้เป็นชุมชนที่มีความสนใจร่วมอย่างกลุ่มแรกก็คือวัยสุขหรือกลุ่ม2ที่เป็นปันสุขแต่นั่นก็มีจุดเด่นเป็นออนไลน์นะครับจุดนี้ก็เป็นชุมชนทางกายภาพนะครับมาถึงกลุ่มที่4ธนาคารเวลาท่าอิฐก็เป็นชุมชนกายภาพเหมือนกันที่มีฐานะหน้าที่การงานค่อนข้างดีนะครับก็มีแกนนำในการจัดตั้ง1คนนะครับจากจำนวนคณะกรรมการ5คนเกิดจากแกนนำที่สนใจจะสมัครเป็นสมาชิกธนาคารเวลาก่อนครับพี่เขาก็ติดต่อขอข้อมูลจากโครงการครับซึ่งจากการพูดคุยแล้วก็ตอบข้อซักถามโครงการก็ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นความตระหนักในคุณค่าและความเข้าใจกรอบแนวคิดของธนาคารเวลาแต่เนื่องจากว่ายังไม่มีการจัดตั้งธนาคารเวลาในพื้นที่ที่พี่เขาอยู่นะครับทางโครงการก็เลยได้ชักชวนให้พี่เขาเนี่ยจัดตั้งธนาคารเวลาในพื้นที่ของตนเองซะเลยแล้วก็เราก็ยินดีที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้จนกว่าจะสามารถดำเนินงานได้อย่างยั่งยืนครับพี่แกนนำเนี่ยก็เลยได้กลับไปชักชวนเพื่อนอีก4คนเข้าร่วมเป็นคณะทำงานครับจนสามารถจัดตั้งเป็นธนาคารเวลาท่าอิฐกำหนดข้อตกลงการเป็นสมาชิกได้นะครับมุ่งเน้นช่วยเหลือเพื่อนสมาชิกที่เป็นผู้สูงอายุเกือบทั้งหมดครับปัจจุบันธนาคารเวลาท่าอิฐก็ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนากลไกการดำเนินงานอยู่ครับ 5. ธนาคารเวลาคนรักชินเขตนะครับมีแกนนำในการจัดตั้ง2คนจากจำนวนคณะทำงาน10คนนะครับเกิดจากแกนนำซึ่งเป็นประธานชุมชนครับมีความสนใจโครงการธนาคารเวลาครับทางโครงการก็ขอเข้าไปทำความเข้าใจแล้วก็ชี้แจงเกี่ยวกับการจัดตั้งแล้วก็ดำเนินงานซึ่งจากการพูดคุยครับประธานชุมชนมีแนวคิดที่จะใช้ธนาคารเวลาให้เป็นเครื่องมือครับให้เกิดความช่วยเหลือกันในชุมชนเพื่อบรรเทาปัญหาหรือความเดือดร้อนเพื่อให้คนในชุมชนได้อยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัยแล้วก็มีความสุขมากขึ้นครับโครงการเห็นว่าเป็นแนวความคิดที่สอดคล้องกับธนาคารเวลาครับจึงร่วมกับประธานชุมชนนำเสนอแนวคิดของธนาคารเวลาให้กับคณะกรรมการชุมชนได้รับทราบจนได้รับความเห็นชอบจัดตั้งธนาคารเวลาคนรักชินเขตขึ้นโดยมีคณะกรรมการชุมชนเข้าร่วมเป็นคณะทำงานธนาคารเวลานะครับปัจจุบันก็อยู่ในระหว่างการพัฒนากลไกแล้วก็ดำเนินงานอยู่ครับผลลัพธ์เหล่านี้ครับมันเกิดขึ้นจากผู้สูงอายุในพื้นที่ครับร่วมกันจัดตั้งธนาคารเวลาดูแลช่วยเหลือกันจนเกิดมิตรภาพความมั่นใจและก็ไว้วางใจในการขอรับบริการซึ่งกันและกันโดยมีการแลกเวลาทั้งแบบ1 ต่อ 1แล้วก็แบบ1 ต่อกลุ่มครับด้านการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ของโครงการมีดังต่อไปนี้นะครับผลการดำเนินงานยุทธศาสตร์ที่ 1สร้างการรับรู้ความเข้าใจโครงการธนาคารเวลาเพื่อดูแลผู้สูงอายุนะครับเราได้จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ครับเพื่อเผยแพร่เนื้อหาและก็แนวคิดเกี่ยวกับธนาคารเวลาไปสู่กลุ่มเป้าหมายอาทิแผ่นพับครับเราออกแบบจัดทำเป็นที่เรียบร้อยปริ้นขาวดำเพื่อใช้นำเสนอเวลาเราไปเข้าพบองค์กรต่างๆอย่างต่อเนื่องครับแต่ก็ยังไม่ได้รับการอนุมัติให้จัดพิมพ์ในระบบ Offset ในโรงพิมพ์นะครับแล้วเราก็นำไฟล์ชุดเดียวกันครับมาทำเป็น Presentation นะครับเพื่อให้มันมีความสอดคล้องกันนะครับเป็นชุดเดียวกันเป็นธีมเดียวกันนะครับ
Presentation เนี่ยเราจัดทำเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใช้นำเสนอกับองค์กรต่างๆอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับอันดับต่อมาเราก็จัดทำคลิปวิดีโอครับเรียบร้อยครับแล้วก็เผยแพร่สู่สาธารณชนผ่านช่องทาง Facebook ธนาคารเวลาครับมียอดผู้เข้าชมมากกว่า 4,300 วิวนะครับแล้วก็นำไปเผยแพร่ทางไลน์ด้วยครับเพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจและบันทึกองค์ความรู้เกี่ยวกับธนาคารเวลานำไปสื่อสารขยายผลกับกลุ่มเป้าหมายให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจถึงความสำคัญเนื้อหารูปแบบแล้วก็ขั้นตอนการดำเนินงานจัดตั้งธนาคารเวลานอกจากนี้โครงการยังดำเนินงานตามยุทธศาสตร์นี้นะครับจนได้รับความสนใจติดต่อขอสัมภาษณ์จากสื่อต่างๆอาทิเพจ Curious People นะครับเราได้รับเชิญขึ้นไปพูดบนเวที Talk of the Cloud ครั้งที่ 4 ครับกระทรวงต่างประเทศเป็นผู้จัดงานนะครับรายการวิทยุหยิบมาถกยกมาคุยยามบ่ายที่คลื่นวิทยุจุฬาครับเพจ The Cloud นะครับรายการ Good News ช่อง True ปลูกปัญญานะครับเพจ A Day นิตยสาร A Day Bulletin นิตยสารสารคดีเพจชีวิตรายการอาสากล้าดีของช่องเนชั่นนะครับเราสำรวจแล้วก็คัดเลือกกลุ่มเป้าหมายที่มีความพร้อมเข้าพัฒนากลไกหนุนเสริมการจัดตั้งโดยโครงการใช้ฐานข้อมูลจิตอาสาที่แจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการธนาคารเวลาจากกรมกิจการผู้สูงอายุแต่ก็เนื่องจากว่าเป็นข้อมูลเก่ามากครับที่เคยกรอกกันไว้หลายปีแล้วทำให้พอเราติดต่อไปเนี่ยก็เหลือจำนวนผู้สนใจเข้าร่วมได้อีกจำนวนไม่มากนักนะครับอีกส่วนหนึ่งก็มาจากผู้ที่ได้ชมคลิปประชาสัมพันธ์ของโครงการที่เราได้จัดทำแล้วก็เผยแพร่ผ่านช่องทาง Facebook ธนาคารเวลานะครับแล้วก็แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยครับก็จะมาจากการประสานความร่วมมือของทางโครงการโดยตรงครับเราได้ลงพื้นที่พูดคุยหารือเพื่อคัดเลือกกลุ่มเป้าหมายที่มีความพร้อมดำเนินงานโดยกำหนดกลุ่มเป้าหมายใน3ลักษณะได้แก่ลักษณะการรวมตัวกันตามความสนใจร่วมนะครับเป็นโนดนะครับลักษณะเป็นชุมชนแล้วก็ลักษณะองค์กรนะครับซึ่งก็มีทั้งที่ประสบความสำเร็จสามารถจัดตั้งธนาคารเวลาได้นะครับแล้วก็ที่ยังไม่สามารถขับเคลื่อนงานได้ก็มีนะครับโดยเราแบ่งเป็น2ส่วนเนาะส่วนแรกภาคประชาชนมีผู้สนใจสอบถามเกี่ยวกับวิธีการจัดตั้งแล้วก็เกิดการจัดตั้งโดยภาคประชาชนตามจำนวนที่เราได้นำเรียนชี้แจงไว้5กลุ่มนะครับในส่วนของภาคเอกชนก็ยังไม่สนใจที่จะจัดตั้งในนามองค์กรครับผลการดำเนินงานในยุทธศาสตร์ที่2นะครับพัฒนากลไกการหนุนเสริมการจัดตั้งโครงการธนาคารเวลาเพื่อดูแลผู้สูงอายุเราได้วางแผนแนวทางในการดำเนินงานและคุณสมบัติกลุ่มเป้าหมายเพื่อให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนากลไกหนุนเสริมการจัดตั้งประสานงานแล้วก็ร่วมพัฒนากลไกนะครับทำให้ได้กลุ่มที่มีศักยภาพในการนำร่องจัดตั้งธนาคารเวลาจำนวน5กลุ่มตามที่กล่าวนำเรียนไปซึ่งมีรูปแบบในการบริหารจัดการที่ชัดเจนนะครับมีคณะกรรมการระเบียบกติกาขั้นตอนการดำเนินงานแล้วก็อยู่ในระหว่างการพัฒนากลไกการดำเนินงานเพื่อดูแลผู้สูงอายุผลการดำเนินงานยุทธศาสตร์ที่3พัฒนาศักยภาพและความเป็นเจ้าของกลุ่มคนในพื้นที่เป้าหมายครับก็ได้ร่วมกันจัดตั้งธนาคารเวลาเพื่อดูแลผู้สูงอายุแล้วก็มีความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกันโดยเราวัดจากจำนวนสมาชิกที่ให้ความสนใจมาเข้าร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอแล้วก็มีสมาชิกส่วนหนึ่งอาสาเป็นคณะทำงานของกลุ่มครับมาถึงผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่4ครับหนุนเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานขับเคลื่อนธนาคารเวลาเพื่อดูแลผู้สูงอายุนะครับอันแรกเลยครับก็เกิดการประสานความร่วมมือในการจัดตั้งแล้วก็หนุนเสริมการขับเคลื่อนการดำเนินงานธนาคารเวลากับองค์กรเอกชน SCG แล้วก็สมาคมบ้านปันรักเนี่ยยินดีให้เราใช้พื้นที่ในการดำเนินงานธนาคารเวลาโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ LPN และ AP ไทยให้ความร่วมมือในการช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้โครงการเนี่ยจัดกิจกรรมเพื่อนำเสนอธนาคารเวลากับลูกบ้านได้โดยตรงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ให้ความร่วมมือในการช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้โครงการจัดกิจกรรมเพื่อนำเสนอธนาคารเวลากับนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุได้โดยตรงวิทยาลัยราชสุดาก็จะหาแนวทางนำแนวคิดธนาคารเวลาไปปรับใช้กับโครงการเดิมๆที่มีอยู่ของวิทยาลัยนะครับวัดยานเวศกวัน
พระท่านสนใจแล้วก็ต้องการให้โครงการเข้าไปร่วมดำเนินงานร่วมกับวัดสุดท้ายครับคณะกรรมการบริหารราชการแผ่นดินตามกรอบการปฏิรูปประเทศนะครับยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็การสร้างความสามัคคีปรองดองได้เข้าร่วมประชุมที่สำนักงานของสสสเนี่ยครับเพื่อรับทราบแนวทางการดำเนินงานเพื่อหารือแล้วก็หาความเป็นไปได้ในการทำงานร่วมกันกับสสส 2. เกิดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างธนาคารเวลาวัยสุขแล้วก็ปันสุขเมื่อวันที่31 กรกฎาคม 2562 ครับเกิดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างธนาคารเวลาเพื่อนวัยสุขปันสุขโชว์ดึกตลาดน้อยแล้วก็ทีมปั้นเมืองเมื่อวันที่17 มกราคม 2563 ครับเกิดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างธนาคารเวลาเพื่อนวัยสุขปันสุขใจงาม 39 ท่าอิฐตลาดน้อยและทีมปั้นเมืองเมื่อวันที่25 กุมภาพันธ์ 2563 ครับมาถึงผลการดำเนินงานยุทธศาสตร์ที่ 5 นะครับพัฒนาข้อเสนอเชิงนโยบายในการจัดตั้งธนาคารเวลานะครับเราได้รวบรวมข้อเสนอแนะจากคณะทำงานธนาคารเวลาทั้ง 5 แห่งแล้วก็องค์กรเอกชนเพื่อจัดทำเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายต่อการจัดตั้งแล้วก็พัฒนาการดำเนินงานธนาคารเวลาในเขตชุมชนเมืองดังต่อไปนี้นะครับในระยะต้นภาครัฐควรให้การสนับสนุนอย่างเป็นระบบแล้วก็สร้างกลไกแวดล้อมหนุนเสริมอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ใช้บริการในด้านต่างๆดังนี้ครับ 1. ครับธนาคารกลางครับที่ดำเนินงานโดยภาครัฐทำหน้าที่เป็นผู้กำหนดนโยบายแล้วก็ควบคุมให้ธนาคารเวลาทุกแห่งมีมาตรฐานเดียวกันทั้งในเรื่องการสะสมเครดิตการรับรองเครดิตการรับประกันเครดิตในกรณีที่ธนาคารเวลาบางแห่งเกิดจำเป็นต้องปิดบริการสมาชิกก็จะสามารถนำเครดิตเวลาไปขอรับความช่วยเหลือจากระบบอื่นได้ครับ 2. ให้ความคุ้มครองสมาชิกที่ใช้บริการทั้งในด้านการประกันภัยและความช่วยเหลือด้านกฎหมายในกรณีเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดครับ 3. จัดทำระบบบันทึกเวลาที่ง่ายต่อการใช้งานแล้วก็เข้าถึงคนทุกกลุ่มอันนี้หมายรวมกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่อาจจะไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนหรืออินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ 4. จัดให้มีศูนย์ข้อมูลความรู้และสิ่งสนับสนุนสำหรับอำนวยความสะดวกในการจัดตั้งธนาคารเวลา 5. ขอความร่วมมือจากชุมชนให้ร่วมดำเนินงานธนาคารเวลาระยะกลางข้อแรกครับจัดให้มีศูนย์บริการให้คำปรึกษาในระหว่างการดำเนินการนะครับ 2. เชื่อมโยงการพัฒนาศักยภาพการดำเนินงานกับระบบพื้นฐานอื่นของรัฐที่มีอยู่แล้วเช่นโรงเรียนผู้สูงอายุก็จะได้เป็นการประหยัดงบนะครับ 3. ขอให้สถาบันการศึกษาร่วมส่งเสริมสนับสนุนให้เยาวชนเข้าร่วมดำเนินงานธนาคารเวลาผ่านกิจกรรมจิตอาสานะครับมาถึงระยะยาวครับแรกเลยครับสร้างแรงจูงใจในทุกภาคส่วนครับเพื่อให้เกิดความร่วมมือกันในการขับเคลื่อนงานโดยแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับภาคประชาชนนี่ก็อาจจะให้สิทธิ์หรือผลตอบแทนสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกแล้วก็ใช้งานธนาคารเวลานะครับสำหรับภาคเอกชนก็ให้สิทธิพิเศษทางภาษีครับหรือเป็นข้อกำหนดเชิงนโยบายอาทิกรณีให้องค์กรมหาชนทำ CSR ลักษณะนั้นนะครับ 2. กำหนดนโยบายลงสู่พื้นที่ครับเพื่อให้เขตร่วมดำเนินงานธนาคารเวลาเหมือนกรณี1เขต1แหล่งท่องเที่ยวครับ 3. มีแผนรองรับการนำข้อมูลจากระบบการบันทึกเวลาหรือเว็บแอปเนี่ยครับไปวิเคราะห์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาการเข้าถึงบริการสาธารณสุขหรือการดูแลผู้สูงอายุในอนาคตก็คือใช้ข้อมูลเว็บแอปให้เป็นประโยชน์นะครับมันเป็นเรื่องของ Big Data เนาะโครงการธนาคารเวลาเป็นโครงการที่ดีแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยเป็นอย่างมากเพราะว่าจะช่วยให้เกิดการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสังคมลดความเหลื่อมล้ำที่เกิดจากระบบทุนนิยมเพิ่มคุณค่าและก็ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของทุกคนโดยเท่าเทียมหากมีการกำหนดขอบเขตการดำเนินงานที่ชัดเจนง่ายต่อการสื่อสารแล้วก็ทำความเข้าใจกับกลุ่มเป้าหมายมีระบบที่เอื้อต่อการใช้งานแล้วก็ภาครัฐให้การสนับสนุนอย่างเป็นรูปธรรมโครงการเชื่อมั่นว่าธนาคารเวลาในประเทศไทยจะสามารถขยายผลไปได้อย่างกว้างขวางแล้วก็รวดเร็วอย่างแน่นอนครับธนาคารเวลาเป็นเรื่องใหม่ในสังคมไทยนะครับยังไม่เกิดการรับรู้ในสังคมวงกว้างแล้วก็ยังไม่เห็นปฏิบัติการที่เป็นรูปธรรมชัดเจน
พอที่จะเป็นกรณีศึกษาที่จะนำไปสู่การพัฒนาระบบการดูแลผู้สูงอายุของสังคมไทยได้แต่ว่าด้วยการสนับสนุนแล้วก็แนะนำแนวทางของกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะทำให้โครงการของเราได้มีโอกาสเข้าไปมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนในการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับธนาคารเวลาแล้วก็หนุนเสริมภาคีเครือข่ายให้เกิดกลไกการแลกเปลี่ยนเรียนรู้บ่มเพาะพัฒนาสาธิตแล้วก็ทดลองปฏิบัติการจนนำไปสู่การจัดตั้งธนาคารเวลาในบริบทต่างๆที่สอดคล้องกับสังคมไทยในพื้นที่ชุมชนเขตเมืองครับเราต้องขอบคุณสำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะสสสนะครับที่คอยสนับสนุนให้คำแนะนำให้แนวทางในการทำงานกรมกิจการผู้สูงอายุที่คอยให้ความรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกับเราอยู่เสมอหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยหรือสวนโมกกรุงเทพร้านชีวิตดี by SCG ศูนย์บริการสาธารณสุข39และโยคะบ้านสวนที่เอื้อเฟื้อสถานที่ครับธนาคารจิตอาสาความสุขประเทศไทยที่คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเราอยู่ตลอดครับและภาคีเครือข่ายธนาคารเวลาที่สสสครับคอยให้ข้อมูลร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเราอย่างสม่ำเสมอแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับสมาชิกธนาคารเวลาทุกท่านครับที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ภาพของธนาคารเวลาชัดเจนมากยิ่งขึ้นและทำให้เราได้เห็นว่าผู้สูงวัยมีศักยภาพในการดูแลซึ่งกันและกันขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ